สวัสดีค่ะพี่นัทสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นั ค่ะ ทนี่เป็นหัวหน้าพี่เลี้ยงในการเรียนหัตถการตาต้อรุ่นที่6นะคะพี่นัทเปิดแมสเลยได้ไหมได้ค่ะเห็นความสวยของพี่นัทเลยค่ะได้ค่ะโอเคพี่นัทแนะนำตัวก่อนค่ะค่ะนัชนันท์ ลีพิพัฒน์ไพบูลย์นะคะก็เป็นนักเรียนตาต้อรุ่น3ตั้งแต่ปีก่อนโควิดจนมาถึงตอนเนี้ยก็โควิดเริ่มซาลงก็มาถึงรุ่น6แล้วนะคะรุ่นนี้รุ่น6ที่ต่อกันมาแล้วก็วันนี้นักเรียนรุ่น6มากันคับข้างมากน่ารักมากนอกจากรุ่น6แล้วยังมีพี่เลี้ยงมากันคับข้างทั้งรุ่น5รุ่น4รุ่น3รุ่น1มากันเยอะนะคะมากันหลายคนเป็นวันแรกใช่ไหมคะวันนี้วันแรกค่ะวันแรกเริ่มแต่เช้าเลยทำอะไรกันบ้างคะวันนี้โดยทั่วไปนะคะกับการเรียนก็คือพิธีไหว้ครูซึ่งเราถือเป็นศักดิ์สิทธิ์มากกับการมอบเป็นศิษย์หลวงปู่นะคะมอบผ่านท่านพระมหาขวัญชัยนะคะซึ่งท่านก็เมตตากับลูกศิษย์ทุกท่านนะคะไหว้ครูกันเสร็จแล้วเราก็เริ่มเรียนเลยพระอาจารย์ไม่ช้าเลยเพราะเรามีเวลาแค่7 วันเนาะจริงๆ7 ถึง 8 วันแต่ว่าท่านบอกจริงๆคนอาจจะมองว่าคอร์สนี้7 ถึง 8 วันนี่ยาวมากแต่ท่านนี่มันน้อยมากเลยเนี่ยถึงตอนนี้แล้วกี่โมงแล้วคะเนี่ย1 ทุ่มยังงานยังเต็มอยู่เลยยังไม่รู้จะได้นอนกันกี่โมงนะคะตื่นกันกี่โมงนะคะขอเสียงหน่อยเมื่อเช้า4 ค่ะตื่นมาทำอะไรคะสวดมนต์ไหว้พระค่ะทำกันทุกคนเลยใช่ค่ะใช่แล้วตอนนี้1 ทุ่มตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรคะทำยาหยอดตาค่ะกันยาหยอดตาคือวันเนี้ยจริงๆทั้งวันเนี่ยเราเรียนทฤษฎีเรื่องเกี่ยวกับตาต้อเบื้องต้นนะคะการรู้จักหนามคัดเค้าที่เราใช้วิธีการเลือกหนามวิธีการตัดหนามแล้วก็เริ่มแม้กระทั่งวันนี้เราเริ่มลงแล้วนะคะลงแขนแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะเริ่มเป็นรอยละนะคะโชว์หน่อยไหนใครมีรอยแผลเยอะๆประสบการณ์หน่อยนี่ประสบการณ์หนาแน่นอันนี้ร่องรอยการฝึกฝนนะคะนะคะอวดกันใหญ่เลยนะคะแล้วก็เนี่ยเริ่มแล้วขณะวันแรกเนี่ยเราไปกันได้เยอะพอสมควรนะคะเพราะเรามีโปรแกรมแน่นเอียดต้องบอกแน่นเอียดแล้วก็เริ่มให้มีคนไข้มาเป็นครูให้เราสาธิตเรารักษาแม้กระทั่งนักเรียนของเราเองเนี่ยมองหลายคนก็ด้วยวัยด้วยหลายๆอย่างตาเริ่มมีปัญหากันหลายคนนะคะก็เลยมาดูว่ารักษายังไงนะคะเหมือนวันนี้จริงๆคนไข้เนี่ยที่ทำไปวันนี้คนไข้ปรากฏว่ามาบอกว่าตาสว่างขึ้นมากเลยให้พี่สาวมาทำพี่สาวมาทำต่อเพราะของเขารู้สึกเขาดีขึ้นเขาก็เลยให้พี่สาวเข้ามาทำนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จเดี๋ยวถ้านักเรียนเราเรียนหลายๆวันเนี่ยจะรู้เลยว่ามาเรียนแล้วได้อะไรบ้างคราวนี้นะคะพอถึงตอนเย็นนะคะเดี๋ยวฟังก่อนเสียงพี่นัทมันมีกรตาต้อพี่นัทนิดก็ได้ด้วยความที่เรามาเรียนกันอย่างนี้ค่ะเราต้องหลายอย่างต้องเรียนคาถาฝึกสมาธินะคะแล้วอันนึงคือจะเข้าใจเรื่องการรักษาตาดีเนี่ยพระอาจารย์ก็บอกเลยว่ายังไงก็ต้องเป็นกลอนตามคัมภีร์อภัยสันตานะคะเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นกลอนหรือเอาเป็นคำร้องกลอนเฉยๆเนาะค่ะเป็นกลอนเฉยๆนะคะไม่ต้องร้องเนาะพระฤาษีประสิทธิ์ที่ไว้เป็นแก่นสารถึงโรคภัยต้อก็เกิด9 ประการแพทย์จึงพานเพิ่งรู้อย่าดูเบาอย่างงมเงอะเซอะสมเที่ยวรักษาพระตำราเรียนรู้แต่ครูเท่าจงเห็นแจ้งประจักษ์ที่หนักเบาอันต้อ9 ประการนี้ที่มีมา1สีนินกระจกประหลอดขาวกระจกเขียวแดงขาวเร่งรักษากระจกหิ่งห้อยกระจกแววมยุรากระจกหลังเบี้ยหนาตำราทาย7 ประการนี้ต้อพอรักษา3 วันทายาก็แห้งหายกระจกขาวเขียวดำตำราทายบังเกิดโรคร้ายลมระดมมาแต่ปลายเท้าพัดเข้าถึงลำคอเห็นยากที่แพทย์หมอจะรักษาถึง2 ปี3 ปีดังนี้มาท่านทายว่าปวดศีรษะแทบละลายแล้วเกิดขึ้นถึงจักขุประสาทสามารถมือหมอเห็นเกินหมายว่าต้อโทษลมระบมกายโลหิตร้ายเจือลงให้วงเวียน1 สูตรต้อสลักต้อก้นหอยท่านกล่าวถ้อยไม่ผิดสถิตเสถียรต้อวิงต้อเวียนต้อคงเกวียนคือโทษผิดเพี้ยนว่าเพื่อลม1 วาโจต้อเท่าสุนัขขาต้อลิ้นสุนัขมายังมีถมต้อเนื้อต้อหมอกออกซานสมต้อโลหิตต้อลม7 ประการเอกโทษทุวันโทษตรีโทษอย่าเฉาโฉดใส่ยาเร่งรักษาลูกตาวิปริตผิดตำราชื่อว่าต้อมะเกลือหรือพิไล1 ลูกตาแดงดั่งตาดกจะหยิบยกภาคีคัมภีร์ไซท่านอาจารย์กล่าวว่าต้อไฟ
เพื่อค่ายสันนิบาตประหลาดคนพี่ตัดตอนอันหนึงออกไปเนาะเกี่ยวกับแผ่นตาให้น้องมาดูก่อนว่านั่นยังไงแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาต่อนะคะ จริงๆกรอนนี้จะทำให้เราเข้าใจเรื่องการรักษาตา แล้วก็เห็นอะไรให้มันดีขึ้นนะคะนี่เดี๋ยววันเนี้ยเราลงมาละมาทำยา เดี๋ยวมาดูวันนี้นะคะ เราจะมียาอยู่2ตัวซึ่งเข้าใจว่ายาตัวแรกเนี่ยน่าจะทำถึงเช้าตัดให้พี่เลี้ยงที่ดูเรื่องตายาเลย ขอบ นะคะ คุณพี่นัทมากค่ะปรบมือให้พี่นัทหน่อยพวกเราท่องกันได้หรือยังยังต้องกลับไปท่องนะคะ ขอบคุณพี่นัทมากนะคะ ค่ะต่อเลยค่ะต่อพี่ ส่ง เลย ให้กับพี่หนึ่งและพี่นิดขอเชิญด้านหน้าเลยค่ะส่ง ค่ะ ให้ เดี๋ยวส่งไมค์ให้เลยค่ะ นะคะ เชิญเลยนะคะค่ะ แนะนำตัวก่อนจ้ามาจากไหนคะ สวัสดีครับผมหนึ่งนะครับมาจากกรุงเทพครับ ตอนนี้กำลังรอผลสอบเภสัชและเวชกรรม ที่ไหนบอกได้เลย จบจากคลินิกหม่อมราชวงศ์ศาสตร์ธินกรครับ ค่ะและพี่นิดล่ะคะ ค่ะสวัสดีค่ะนิดนะคะ ได้ไหมเลย ค่ะจบจากคลินิกหม่อมราชวงศ์สะอาดธินกรเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็มาเรียนกับพระอาจารย์ตั้งแต่รุ่นที่5นะคะเรียนบ่งหนามแต่วันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงค่ะ ช่วยพระอาจารย์ แล้วก็ตอนนี้เราจะทำยาหยอดตานะคะ ด้วยเป็นยาหยอดตาด้วยเครื่องกลั่นเดี๋ยวให้พี่หนึ่งอธิบายเรื่องเครื่องกลั่นค่ะ ก็เครื่องกลั่นก็จะเป็นลักษณะของการนำตัวยามาต้มครับ แล้วกลั่นเอาน้ำกลั่นน้ำจากไอ้น้ำครับแล้วน้ำจากไอ้น้ำนั่นมาใช้หยอดตานะครับโอเคโดยเครื่องยาทั้งหมดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะมีฤทธิ์ไปทางเย็น ค่ะก็เครื่องยาที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คร่าวๆนะคะ ก็จะมียาถอดปล้อง มีผักบุ้งแดง มีราก30นะคะอันนี้คืออิ่งเนยหมิงหมี่หวานะคะ เปลือกส้มจีนธรณีเย็นค่ะอ่ะ มีอะไรคะ มีธรณีเย็นแล้วก็อันนี้เสล็ดพังพรตัวเมียค่ะ มีตำลึงตัวเมียด้วยค่ะเดี๋ยวนะคะ ใส่ไปแล้วนะ ใช่แล้ว และอันนี้ก็คือใบเตยหอมค่ะ ค่ะ แล้วก็ว่านกราบหอยนะคะ จะอยู่ข้างในนี้ค่ะ เครื่องยาส่วนมากเนี่ยจะเป็นเครื่องยาลดเย็น ซึ่งช่วยในการลดความร้อนที่ดวงตา แล้วก็ลดความอักเสบระคายเคืองจึงสามารถเข้าไปช่วยในการรักษาเวลาที่คนไข้มีอาการทางตาต้อช่วยประกอบการรักษาได้นะคะค่ะ แล้วกระบวนการในการเตรียมยา อันนี้เมื่อกี้พี่นัทบอกว่า6ชั่วโมงหรือทั้งคืน ครับ ทั้งคืนนะคะยังไงเอ่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะทำไมมันยากจังะ คือ 6ชั่วโมง ถ้าเตรียมความร้อนกับความเย็นดีๆ แล้วกลั่นไอดีๆอ่ะเร็วที่สุดที่เคยทำก็คือ6ชั่วโมงนะครับ ประมาณนั้น ค่ะ ฮะแต่บางครั้งเนี่ยถ้าตั้งเครื่องไม่ดีมันก็จะยาวไปถึง8 ถึง 10 ชั่วโมงเลยล่ะครับ คือต้องมีคนเฝ้าอยู่ไว้ตลอดเวลา วันนี้วาง ครับ วางแผนการทำยาครั้งนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ จะทำให้ได้6ชั่วโมงครับ 6ชั่วโมง ครับ จะ ผม ต้องมีคนเฝ้า มีคนเฝ้าตลอดครับ 6ชั่วโมง ครับ โดยเปลี่ยนกะกันครับ อืมสูตรนี้ใช้น้ำมากน้อยแค่ไหน สูตรนี้พระอาจารย์ให้ใช้น้ำ25 ลิตร แล้วกลั่นให้ได้น้ำ9 ลิตรครับ ค่ะ น้ำนี่เราใช้น้ำอะไรคะพี่ ใช้น้ำสะอาดครับ ใช้น้ำสะอาด ครับผม ที่นี่เป็นน้ำบาดาลแล้วก็ผ่านกระบวนการ UV เรียบร้อย ครับ นะคะ ครับ วันนี้นักศึกษารุ่น 6 ที่มาช่วยพี่มีใครบ้างเอ่ย โอ้มีหลายท่านเลยครับ อ่า แต่ แนะนำตัวไหมคะ อ่า ครับอธิสัยนะครับ มาจากไหนคะ ก็เรียนแผนขอที่คณะวิทยาศาสตร์รามคำแหงนะครับ แล้วก็แผนกอก็จากคลินิกที่เดียวกันหม่อมราชวงศ์ศาสตร์ธินกรนะครับ ราชวงศ์สะอาดนะะ ครับครับเชิญคนต่อไป ครับสวัสดีครับ ผมพิญโยนพรัตน์นะครับ จบจากมหาสารคามคณะแพทยศาสตร์นะครับ เป็นคุณหมอ แพทย์แผนไทยครับ โอเค เอาเสร็จเอาเลย แนะนำตัวหน่อย แนะนำหน่อยครับ ที่มาช่วยแนะนำตัวหน่อยจ้า สวัสดีค่ะ พี่หวีพี่ประยาสุวรรณเพชรนะคะ แพทย์แผนไทยจากมรทนะคะ แล้วก็นิดานะคะค่ะค่ะ อยู่ปัตตานีนะคะ แล้วข้างหลังใครอะข้างหลังพี่น้องไป ปิกนิกน้องปิกนิก สวัสดีค่ะปิกนิกนะคะมาเข้าแสงหน่อยค่ะปิกนิกนะคะจบมาจากรามคำแหงค่ะ วันนี้หนูมาทำยาอะไรลูก วันนี้มาทำยากลั่นค่ะ มาทำย
ย าหยอดตานะคะ นิกไหมวันนี้ วันนี้เดี๋ยวตัวใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เลยโอเคอีกท่านหนึงด้านหลังค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมูนะคะ ก็จบมาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาการแพทย์แผนไทยค่ะ โอ้มา ค่ะ ทั้งแก๊งเลย ใช่ค่ะ โอเค ค่ะ ถัดไปค่ะ เอาพี่สิทธิ์ ต่อ เอาน้อยเอาน้อย ไม่ยอมออกกล้องไม่ขออนุญาต ย้าย สอบถามพี่เลี้ยงต่อนะคะ วันนี้นอกจากเราจะทำยาหยอดตาแล้วนะครับ เราก็ยังมีอีกสเตชันหนึ่งก็คือทำน้ำยาทาเส้น เดี๋ยวเพิ่งไป นะ ใช้เพื่ออะไรคะ ก็ใช้เพื่อบรรเทาอาการระคายเคืองแล้วก็อาการตาต้อครับเป็นแค่ช่วยนะครับ ใช้ได้ทุกคนไหมคะ ถ้าคนที่เป็นใช้ได้นะครับ แล้วมีข้อห้ามข้อควรระวังในการใช้ไหมคะ ข้อควรระวังก็คือ ใช้วันละครั้งหรือ2 ครั้งเท่านั้น ใช้ตามอาการ ครับ เนาะ ใช่ครับ โอเคได้ขอบพระคุณมากค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่นัทต่อได้ไหมคะ ได้ไหมเอ่ยหัตถการตาต้อนี่มีกี่ประการคะพี่ การรักษาตานะคะ โดยจริงๆเราทำ12 ขั้นตอนนะคะ เวลาเราเห็นคนเป็นโรคตามาเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับตาอย่างเดียว มันสัมพันธ์กับอวัยวะภายในนะคะ มองตาจะรู้ละว่าโรคตาเนี้ยอักษรตอทั้งหลายอะค่ะ อาจจะเกิดจากโรคตับโรคไตนะคะต่อมผู้ชายก็ต่อมลูกหมากนะคะผู้หญิงก็มดลูกนะคะ ผู้หญิงก็มดลูกแล้วก็เท้าสังเกตดูสิคะใครประเภทชอบเดินลงส้นหนักๆเนี่ยพวกนี้ตาไม่ดีทั้งนั้นนะคะต่อตาต่อตับนะต่อไตนะคะต่อต่อมค่ะต่อตีนค่ะว่าไปเลยนะคะ แล้วก็วันนี้โดยการรักษาเนี่ยค่ะเราจะมีด้วยกันหลายแบบนะคะ12 ขั้นตอนที่ให้ก็คือ1นวดนะคะนวดเส้นตาบางคนนวดปั๊บตาสว่างนะคะพอกเราจะมีทั้งพอกตาพอกหัวแม่เท้าพอกเข่านะคะแล้วก็มีเผานะคะเผาไฟนะคะเผาไฟบางตำแหน่งทำให้เลือดลมมันเดินสะดวกนะคะแล้วก็มียานัดยาสูบนะคะยานัดยาสูบยากินนะคะแล้วก็การกรอกโลหิตซึ่งในคอร์สเนี่ยก็จะมีการเรียนกรอกโลหิตแบบหนึ่งแบบสมัยโบราณเลยก็คือใช้ปลิงในการดูดเลือดออกนะคะสมัยนี้อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแผนจีนครอบแก้วอะไรก็ตามตอนนี้เรายืนยันแผนเดิมนะคะก็คือใช้ปลิงแล้วก็ย่างเท้านะคะแล้วก็จะมีการย่างเท้าทำให้เลือดลมเดินสะดวกแล้วก็การนะคะเขาเรียกควันเทียนนะคะมีหยอดหูหยอดตานะคะหยอดหูหยอดตาแล้วก็เขี่ยตาต้อทั้งหมด12 ขั้นตอนนะคะซึ่งถามว่าต้องทำทั้ง12 ขั้นตอนไหมจากอาการคนไข้บางทีเราบอกเลยเอายาไปกินก็หายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นการดูแต่ละอันหรือบางคนพอกตาก็หายแล้วเพราะฉะนั้นการจะดูยังไงเนี่ยหมอแผนไทยของเราเนี่ยก็จะต้องสังเกตอาการคนไข้ก่อนแล้วรู้จะรักษายังไงใช่ค่ะถูกต้องค่ะอย่าคิดเองแล้วเราก็ไม่ได้ฟังคนไข้อย่างเดียวคนไข้อาจจะบอกว่าเนี่ยตอนนี้ตามองไม่ชัดแล้วพอเรามองปั๊บคนนี้มดลูกไม่ดีนะคะมีปัญหาหรือว่าตอนแรกเกิดเริ่มมีปัญหาละหรือตอนคลอดบุตรไม่ได้อยู่ไฟเลือดรวมไหลเวียนไม่สะดวกพวกนี้มีปัญหากับเรื่องตาทั้งสิ้นนะคะหรือว่าบางคนสังเกตนะคะอาหารเนี่ยสำคัญเลยเราทานอาหารบางตัวกินเข้าไปปุ๊บรู้สึกตาจะแบบมัวๆนะคะจะมีอาหารหลายอย่างที่เป็นอาหารแสลงของเรื่องตาแสลงที่เราเห็นได้นะคะของหมักดองที่เราห้ามเลยนะคะของหมักดองข้าวเหนียวนะคะหน่อไม้ที่เราไม่ค่อยอยากให้ทานอย่างนี้นะคะใช่เหล้าเบียร์นิโคตินพวกนี้มีปัญหากับพวกนี้ทั้งนั้นต้องระวังนะคะเดี๋ยวมาเรียนกับเราทุกวันเนี่ยอาจจะเห็นได้ความรู้ตามไปด้วยค่ะ นี่แปลว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยเรามีพยาธิสภาพที่ดวงตา ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วเวลาหมอแผนไทยรักษาไม่ได้รักษาตา ใช่ค่ะ รักษาต้นเหตุ ใช่ค่ะหมอแผนไทยรักษาต้นเหตุอย่างเช่นจริงๆเลือดลมเราติดขัดนะไหลเวียนไม่ดีท้องไม่ได้ถ่ายเลยเราสะสมสารพิษในตัวเองเยอะแยะกินยาถ่ายก็หายแล้วกินยาถ่ายปุ๊บลมมันเดินสะดวกปั๊บเราก็จะตาโล่งรู้สึกสบายนะคะบางคนคงรู้สึกว่าวันไหนถ่ายสะดวกเนี่ยรู้สึกว่าตาแจ่มใสมองอะไรก็สวยไปหมด แค่กล้ามเนื้อคลายก็ ใช่ค่ะไปถูกนวดก็โอเคแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เน้นว่าจะต้องมาเขี่ยตาอย่างเดียวแต่หมอต้องรู้ค่ะหมอจะต้องรู้จะรักษาด้วยยังไง เพราะฉะนั้นคนไข้ต้องมาพบหมอค่ะแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำนะคะหายไม่หายขึ้นกับพฤติกรรมคนไข้บางทีทำจนหายแล้วเล่นมือถือต่อเปิดไปอ่านไปดูอะไรตามแสงมืดๆไปใช้ตาที่หนักเกินนะคะหรือไม่ค่อยได้นอนอันเนี้ยหรือบางคนอาชีพก็คืออาชีพด้านออกเหล็กเนี่ยพอเราเห็นตาพวกออกเหล็กเรารู้แล้วพวกเนี้ย
ตาไม่ดี หนึ่งยาทุเรียน ใช่ค่ะ หรือว่าบางคนเนี่ยไปเจอสารฆ่าแมลงยาฆ่าแมลงเยอะๆพวกนี้มีผลกับตาทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ เดี๋ยวจะให้น้องอ้อมพาไปดูยาอีกตัวหนึ่งกำลังทำกันอยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะไปเลยค่ะ ก็จะเห็นว่านะคะการรักษานะคะจำเป็นนะคะที่คนไข้ต้องมาพบหมออย่าเพิ่งรอก่อน อันนะคะ เดี๋ยวมาดูทำตาอีกอันหนึงคนไหนพี่เลี้ยงเอ่ย พี่เลี้ยงอยู่ไหนคะ เดี๋ยวจะยกไม้ให้เลยค่ะ พี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยงค่ะ ช่วยอธิบายหน่อยว่ากำลังทำยาอะไรกันอยู่ ตอนนี้สเตชันนี้ทำอะไรคะขอหาแสงนิดนึงแนะนำตัวหน่อยจ้ะพี่เลี้ยงค่ะ ชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะชื่อลุงทิพย์ ถือไม้ค่ะพี่โอเค ชื่อลุงทิพย์ค่ะ ค่ะ ค่ะชื่อนัทยาค่ะ พี่รุ่งกับพี่ นัทยาค่ะ พี่ปานค่ะ พี่ปานน ค่ะ พี่รุ่งกับพี่ปานวันนี้ได้รับผิดชอบในเรื่องของ ทำเส้นตาต้อค่ะ น้ำมัน ค่ะน้ำมัน ตาต้อ ค่ะใช่ค่ะ นะคะวันนี้มีนักเรียนรุ่น6คนไหนบ้างมาช่วยพี่คะ นักเรียนรุ่น6เมื่อกี้เราคุยกับใครไว้แล้วรุ่น มาแนะนำตัวหน่อย 6ค่ะรุ่น6อยู่ไหนคะ นี่ไงคนที่ถือ คนที่ถือนี่ค่ะมาใครถือต่อแนะนำตัวหน่อย พี่ ค่ะ หันหน้าทางนี้นิดนึงเจอแสงหน่อยค่ะแนะนำตัวหน่อยจ้า สวัสดีครับ ผมชาวลิตเพชรจำรัดศรีครับ นักเรียนตาต้อรุ่น 6 ครับ ค่ะพี่จบจากที่ไหนมาคะ จบแพทย์แผนไทยบัณฑิตจากรามคำแหงครับ รุ่น วันนี้พี่มาช่วยพี่รุ่งกับพี่ปานทำอะไรเอ่ย 13 ทอดน้ำมันไพรครับ มีสมุนไพรอะไรบ้างคะ ตอนนี้น้ำมันไพรเราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเอาใบคนทีสอทะเล คนทีสอทะเล ลงนะครับ โอเแล้วก็อีก จากนั้นก็จะเป็นผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผีอยู่ไหนคะผักเสี้ยนผี กำลังคัดแยกอยู่ ผักเสี้ยนผีกำลังเตรียมนั้นโอเคค่ะขออนุญาตนะคะ ไปดูผักเสี้ยนผีนิดนึงนะคะพระอาจารย์คะไลฟ์อยู่ค่ะตอนนี้สมาชิกรุ่น6นะคะ ตรงนี้ก็กำลังเตรียมผักเสี้ยนผีใช่ไหมคะไหนแนะนำตัวหน่อยค่ะอาจารย์น้ำเพชรคะรับไมค์หน่อยค่ะสวัสดีค่ะแนะนำ สวัสดีค่ะชื่อเพชรพึ่งรอดโพนะคะ จากภาควิชาการแพทย์แผนไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาค่ะวันนี้ก็ได้มาเรียนรู้ในส่วนของกรรมวิธีตั้งแต่การคัดวัตถุดิบสมุนไพรก่อนที่จะเอาไปเข้ายา อันนี้ ค่ะ คัดอะไรอยู่คะ ตอนนี้กำลังคัดตัวของผักเส้นผีค่ะ อาจารย์สวัสดีลูกศิษย์คะอาจารย์หน่อยอาจารย์ทางบ้านเลยค่ะลูกศิษย์บ้านสมเด็จค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวเดือนหน้าเด็กๆก็ได้มาเรียนหนังสือที่นี่ที่วัดเนาะก็ค่ะวันนี้อาจารย์ก็ขอมาฝึกวิทยายุทธก่อนมาเรียนรู้เพิ่มเติมเพราะเราจะต่อให้เราจบไปเป็นแพทย์เราก็ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะในการเพิ่มภูทักษะนะคะสำหรับน้ำมันค่ะวันนี้เราจะเข้าน้ำมันกันนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งแต่วันนี้เรามาเอาแรงนะคะเอาแรงเพื่อนด้วยค่ะค่ะก็อย่างไรแล้วก็วันนี้คิดว่าน่าจะแล้วเสร็จน่าจะดึกนิดนึงค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะ เสื้อผีนี่คือดอกสีอะไรคะ ดอกสีเหลืองค่ะสมมาตรแนวรัศมีค่ะ ก็สมมาตรด้านข้างนะคะ ไม่ใช่สมมาตรแนวรัศมีก็แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวแล้วก็มีความร้อนค่ะ มีความร้อนแต่ว่าสรรพคุณส่วนใหญ่ก็จะในเรื่องของการเคลื่อนลมนะคะ เพราะว่ามันเป็นยากลุ่มน้ำเหลืองนะคะค่ะขอบคุณค่ะ ต่อให้น้อง น้องเชษค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะลูกชื่ออะไรคะ ชื่อพิเชษครับ มาจากไหนคะลูก มาจากชัยนาทครับ มาจากชัยนาทจบจากที่ไหน เมืองนก คะ นะ จบจากวิทยาลัยสาธารณสุขเรียนทรชลบุรีครับ น้ำหนักเท่าไหร่คะลูก 135 ครับ คนขึ้นชก ครับ ขอเด็กตัวเล็กด้วยกันเนาะวันนี้มาช่วยท เลือกผักเสี้ยนผีครับ ำเลือกยังไงคะ เลือกเอาเฉพาะส่วนใบ แล้วก็ดอกแล้วก็ฝักอ่อนครับ แล้วส่วนไหนไม่เอาคะส่วนไหนไม่ได้คะ ส่วนไม่เอาส่วนที่เป็นลำต้นครับและราก เพราะเวลาทอดมันจะดูดน้ำมันเยอะทำให้สูญเสียน้ำมันไปครับ ได้ค่ะ ครับ ท่านถัดไปค่ะน้องอะไรคะแนะนำตัวหน่อยจ้ะ น้องปื้มค่ะ ชื่อปื้มมาจากไหนลูก จากชัยภูมิค่ะ ใช่ค่ะ เรียนที่เดียวกัน อ๋อจากที่ไหนนะ ชัยภูมิค่ะ จากอภัยภูเบศร อ๋อโอเควันนี้ก็มานั่งเลือก นั่งเลือกผักเส้นผีค่ะ บางทีมีผักอื่นปนมาด้วย อ๋ออันนี้เป็นหลักหนึ่งในเภสัชกรรม ผมอยู่ ใช่ค่ะ ต่อบันกล้วยครับ ตัวยาที่ ถูกต้นถูกส่วน ใช่ ไปทุกปี ใช่ค่ะ เพื่ออะไรคะลูก
อ๋อเพื่อสรรพคุณที่ ได้สรรพคุณ ใช่ใช่ค่ะ ส่งต่ออีกท่านหนึ่งชื่ออะไรคะ สวัสดีค่ะ ชื่อลุงอรุณค่ะ เป็นแพทย์แผนไทยค่ะ จากที่ไหนคะ ตอนนี้ยังอิสระอยู่ค่ะ จบ กำลัง ที่ไหนคะ จบจากมูลนิธิแพทย์แผนไทยพัฒนาค่ะ อ๋อวันนี้ก็มาช่วยคัด ค่ะ ตัวยา ค่ะ ช่วยคัดตัวยา มาช่วยเอาแรงกลุ่มอื่นค่ะ อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร อันนี้ข้างๆเนี่ยเหรอคะ อันนี้คือไพรค่ะ เขาทอดมาแล้วก็ยังทอดแล้วค่ะ โอเคได้ ค่ะ ก็คือเป็นเครื่องหนึ่ง ค่ะ เป็นเรื่องยาหนึ่งนะ ค่ะ ขออนุญาตค่ะขอบคุณค่ะ เอาละ ขออนุญาตนะคะหยิบส่งกลับให้พี่เลี้ยงเลย มา ส่งกลับให้พี่เลี้ยงช่วยเล่าวิธีทำให้หน่อยจ้ะ เอาเข้าข้างในไหม ค่ะก็วิธีทำนะคะ เอาใบคนทีสอแล้วก็ไพรแล้วก็ผักเสี้ยนผีอะค่ะ มาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วก็ไพรก็เอามาหั่นบางๆนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ใครนี่ปอกเปลือก ไม่ปอก ไม่ต้องปอกใช่ไหม ค่ะไพรไม่ปอกเปลือกนะคะ แต่ล้างให้สะอาดนะคะ โอเค ค่ะ แล้วก็เอามาหั่นบางๆนะคะ น้ำห เพื่อ นักเท่าไหร่คะพี่ชาย น้ำหนัก500ค่ะ500 กรัมค่ะ ค่ะอันนี้กำลัง ใบคนทีสอค่ะ น้ำหนัก 500 กรัมค่ะ น้ำหนัก500 กรัมด้วยไฟ ด้วยไฟอ่อนๆค่ะ สังเกตนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ ค่ะ ห้ามใช้ไฟแรงเพราะว่า มันจะไหม้ มันจะไหม้ค่ะ มันจะไหม้ค่ะ มันเสียรสชาติ ใช้น้ำมันอะไรเอ่ย น้ำมันมะพร้าวค่ะ คะ 4 ลิตรค่ะ เนาะการทอดตัวอะไรนะใบอะไรนะ ใบคนทีสอค่ะ เนาะต้องค่อยๆทอดเนาะเพราะมันดูดน้ำมัน ใช่ ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องค่อยๆทอดค่ะ คนทำต้องตั้งใจนะ ค่ะ ตอนนี้ฝนมา ฝน แล้วขอ มา อนุญาตนะคะพี่เลี้ยงพี่เก๋สวัสดีค่ะเอาโอเค วันนี้พี่เก๋สุดยอดละนี่มายืนกลางร่มให้ด้วยนะคะ กำลังใจ พี่ลุงนะคะ อ้าวต่อค่ะ นี่ต่อนี่ เดี๋ยวเมื่อใส่ใบคนทีสอ ทะเลลิตรของคนทีสอทะเล เอาอะไรก่อนคะเอาคนทีสอทะเลใช้ใบและลูกนะคะรสเผ็ดร้อน ตัวนี้จะแก้เสมหะแก้ลม แก้ลิสีดวงในคอ แก้ตัวพยาธิแก้ฟกบวมค่ะ ค่ะแล้วไพรล่ะคะเมื่อสักครู่นี้ ไพรเมื่อสักครู่นี้ ใช้หัวไพรจะลดฝาดขื่นเอียนนะคะ ตัวไพรจะแก้เคล็ดบวมยอก สมานแผล แก้เหน็บชา แก้ปวดท้อง ขับลมในลำไส้ ขับฤดู แล้วก็แก้โรคผิวหนังค่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งคือ อีกตัวหนึ่งคือผักเสี้ยนผี ผักเสี้ยนผีนี่เราใช้ทั้งต้นนะคะ ลดขมร้อน จะขับหนองฝี แก้พิษฝี แก้ฝีภายใน คุมธาตุเจริญไฟธาตุแก้ลม แก้ปวดท้องแล้วก็ท้องร่วงค่ะ ตำรับนี้ใช้เพื่ออะไรคะ โอ้ทั้งตำรับนี้เป็นการทำยาเพื่อเป็นน้ำมันทาเส้นตาค่ะ แล้วนอกจากเส้นตาโต้แล้วใช้ทำอะไรอีกได้ไหมคะ สักยา แล้วเดี๋ยวที่เราจะเรียนกันคือการ เอาไปปิดเวลาเราสักแผลปากปริงใช่ รถยาเขาออกไปทางไหนคะ รถยาออกไปทางร้อน สรรพคุณช่วยเรื่องบรรเทาปวดกระจายกองลมเนาะมีไพรด้วยเนาะ ใช่ค่ะมีไพรใช่ค่ะ คันอะไรพวกนี้เนาะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยเอา ค่ะ ตอนนี้ควันกำลังมาค่ะ ภาพไกลๆนิดนึงนะถึงจะไม่อุปสรรคแล้วเราก็ต้องทำต่อค่ะเยอะแล้วนะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตจบเดี๋ยวสวัสดีพี่หมอเกิดก่อนพี่หมอเกิดมานี่หน่อย สัมภาษณ์กันพี่หมอเกิดสวัสดีค่ะ ครับ นี่เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านั่งรถไฟ ครับผมมีอะไรครับ แนะนำตัวก่อน ชิดกรดพันธ์ครับนี่ประกอบคุณจากกรุงจากหาดไทยนเรศ ตอนนี้พี่ช่วยงาน ช่วยงานที่วัดครับ อาจารย์ พระอาจารย์มานะครับผม แล้วก็มีอยู่ในกลุ่มกสิกรรมธรรมชาติ กลุ่มกสิกรรมธรรมชาติช่วยงานของอาจารย์ยักษ์ครับเป็นเพิ่งเดินทางมาถึงเป็นเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติอยู่ในทีมพอรักษา เห็นพี่แบบบอกป่วยรักษาคนไข้บ่อยมาก ครับผมก็ไปช่วยพี่น้องตามเลขคกชตามจังหวัด แล้วก็พี่น้องชาติพันธุ์ด้วยอะไรเงี้ยก็ไปช่วยกันครับผม ที่เกิดมาเป็นพี่เลี้ยง
ครับ มาช่วยกันครับ มาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วย ครับผมเดิน พี่นัทพี่นัทด็อกเตอร์นัทครับ มาพรีเซนต์หน่อ เสร็ ย จแล้วปิดจบให้หน่อย โอเคค่ะสำหรับคืนนี้นะคะ จริงๆ เราไม่จบแค่นี้เนาะแค่ทำยาเดี๋ยวยังต้องไปสรุปอีกว่าวันนี้ทุกคนเรียนไปแล้วมีคำถามอะไรบ้างนะคะ ก็พระอาจารย์คงจะต้องไปตอบคำถามทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าคืนนี้สำหรับไลฟ์สดเราคงพบกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาต่อกันว่ายังไง เดี๋ยวส่งให้น้องอ้อมเลยค่ะ ขอบพระคุณพี่เลี้ยงทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณนักเรียนตาต้อทุกรุ่นเลยนะคะที่มาร่วมกันเรียนด้วยกันเราก็เรียนไปแหละถึงเรียนจบไปแล้วเราก็ยังเรียนต่อเนาะที่สำคัญต้องขอบคุณพระอาจารย์ค่ะอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะอยู่ด้านนอกนะคะเนี่ยพระอาจารย์มาแล้วค่ะ ก็ต้องมาเช็คยาก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะหมดเวลาสำหรับการไลฟ์แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยพบกันต่อในวันพรุ่งนี้นะว่ามีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างแต่ที่สำคัญวันที่24พฤศจิกายนนี้เวลา 15:30 นาทีนะคะพวกเรานะคะนักเรียนตาต้อรุ่น6และพี่เลี้ยงนะพระอาจารย์ท่านจะพาไปทำพิธีเรียกพิมพ์เสนไม้ไผ่จากปล้องไม้ไผ่นะคะก็คือว่าเราจะใช้พิมพ์เสนที่เราเก็บมาเมื่อวันที่12พฤศจิกายนนะคะเพื่อที่จะมาเรียกให้มันมีจำนวนพิมพ์เสนมากขึ้นเพื่อเอาไปใช้เป็นเครื่องยาหนึ่งในตำรับยาจินดาวาสนามณีก็คอยติดตามกันนะคะเวลา 15:30 นาทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ